สวัสดีครับนักศึกษาหลังจากที่นักศึกษาได้ทำการทดลองนะครับ โดยการนำเอาของแข็งไบเฟนิลกับนัทลีนนะครับที่ผสมในสัดส่วนต่างๆเนี่ยทั้งหมด9หลอดเนี่ยหลังจากเอาไปทำการให้ความร้อนในหลอดเหลวทั้งหมดนะพอหลอดเหลวทั้งหมดเสร็จปุ๊บนักศึกษาก็เอามา ใส่แอร์แจ็คเก็ตแล้วก็ปล่อยให้อุณหภูมิมันค่อยๆคูลดาวน์ลงมาเรื่อยๆจากนั้นนักศึกษาทำการบันทึกข้อมูลระหว่างตัวอุณหภูมิที่ค่อยๆลดลงกับตัวเวลานักศึกษาก็จะมีข้อมูลระหว่างตัวอุณหภูมิกับเวลานะครับมาทั้งหมด9หลอด9ชุดถูกไหมฮะเพราะว่าแต่ละหลอดก็จะมีอุณหภูมิเวลาไล่ไปเรื่อยๆนะครับใน ในการจะเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะครับให้นักศึกษาทำการพล็อตนะครับระหว่างตัวอุณหภูมิของแต่ละหลอดนะครับกับระยะเวลาให้นักศึกษาทำการพล็อตระหว่างอุณหภูมิกับเวลาพล็อตไปเรื่อยๆนะครับนักศึกษาจะได้กราฟประมาณรูปร่างลักษณะแบบประมาณแบบนี้จากนั้นให้นักศึกษาทำการลากเส้นใช้ไม้บรรทัดลากนะลากเส้นตรงเป็นเส้นแนวโน้มนะครับนักศึกษาจะได้เส้น2เส้นนะครับจากจุดตัดตรงนี้ลากเส้นตรงนะฮะจากจุดตัดตรงนี้เนี่ยให้นักศึกษาลากขนานแกน x ไปที่แกน y ณตำแหน่งตรงนี้นักศึกษาจะได้อุณหภูมิเป็น Tf ครับนะครับจะได้อุณหภูมิ Tf หลังจากนักศึกษาได้ Tf แล้วเนี่ยนะครับของแต่ละหลอดแล้วเนี่ยนะครับนักศึกษาจะมีทั้งหมด9 Tf นะครับได้ Tf 9 ค่านะครับพอได้ Tf 9 ค่าเนี่ยนะครับให้นักศึกษาเอาค่า Tf ที่ได้เอามาทำการพล็อตกราฟนะครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวอุณหภูมิซึ่งตอนนี้ก็คือ Tf นั่นเองครับผมเขียนย่อตัว Tf นะครับกับตัว mole fraction ตัว mole fraction ตรงนี้นักศึกษาจะคำนวณเป็น mole fraction ของตัวไบฟินิลก็ได้นะครับหรือจะเป็น mole fraction ของแนปทาลีนก็ได้นะครับทีนี้เนื่องจากว่าสารของเราเนี่ยมันมีสารผสมเป็นแค่2ตัวนะครับดังนั้นตัว mole fraction ของไบฟินิลนะครับซึ่งถ้าเอามารวมกับ mole fraction ของแนปทาลีนมันจะมีค่าเท่ากับ1นะตัว mole fraction คำนวณเป็นใช่ไหมฮะ mole fraction ของไบฟินิลมันเป็นการเอาโมของไบฟินิลหารด้วยโมของไบฟินิลนะครับบวกกับโมของแนปทาลีนหรือเอาโมไบฟินิลหารด้วยโมรวมนั่นเองนะครับถ้าเป็น mole fraction ของตัวแนปทาลีนก็จะเป็นโมของแนปทาลีนหารด้วยโมของแนปทาลีนนะครับบวกกับโมของไบฟินิลหรือโมของแนปทาลีนหารด้วยโมรวมนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นการหาค่าโมแฟคชั่นของแต่ละตัวทีนี้ที่ผมบอกว่าเราจะเราสามารถจะพล็อตกับตัวโมแฟคชั่นของตัวไหนก็ได้นะครับตรงนี้นะครับสมมุติว่าผมพล็อตระหว่างตัวอุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิค่า Tf ทั้ง9หลอดเนี่ยกับตัวโมแฟคชั่นของไบฟินิลนักศึกษาจะเอาจุดที่เป็น Tf นะครับเอามาพล็อตสมมุตินะฮะสมมุติได้รูปร่างกราฟลักษณะแบบนี้สมมุติ9จากนั้นนักศึกษาก็จะลากเส้นนะครับลากสมูทเคิร์ฟนะครับลากสมูทเคิร์ฟลงมาแบบนี้ได้สมูทเคิร์ฟลงมานะครับได้ประมาณลักษณะแบบนี้รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับพอได้จุดตรงนี้แล้วนะครับให้นักศึกษาลากเส้นตรงนะครับลากจุดต่ำสุดนี้นะนักศึกษามันพลาดลากให้เป็นเส้นที่ขนานกับเส้นที่อยู่ในแนวของแกน x ได้แบบนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมรายละเอียดนะครับว่าในพื้นที่แต่ละส่วนบนกราฟรูปนี้เนี่ยนะครับมันจะหมายถึงอะไรบ้างถ้าเราพิจารณาตอนที่สารละลายของเราเนี่ยนะครับมันยังมีอุณหภูมิต่ำๆอยู่นะครับของผสมของเราเนี่ยนะครับจะเป็นของแข็งของแนปทาลีนบวกกับของแข็งของไบฟินิลเป็นของแข็งทั้งคู่นะครับสมมติว่าผมพิจารณาหลอดที่3อยู่แล้วนะหลอดที่3ถ้าเกิดว่าผมเพิ่มอุณหภูมิของหลอดที่3ขึ้นไปเรื่อยๆอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับเจ้าของแข็งของแนปทาลีนกับไบฟินิลก็จะค่อยอุณหภูมิสูงขึ้นพอถึงจุดนี้ปุ๊บนะครับมันจะเริ่มเกิดของเหลวเกิดขึ้นนะครับของเหลวที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นของเหลวที่เป็นของเหลวของแนปทาลีนกับไบฟินิลปนกันอยู่
นะครับบวกกับตัว solid นะครับ solid ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเป็น solid ของอะไรนะครับเป็น solid งั้นบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีของเหลวของแนปเทอรีนบวกกับไบฟินิลเหมือนกันนะครับแล้วก็จะบวกกับ solid เป็นของแข็งของสารอีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นของอะไรส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นของเหลวทั้งหมดของแนปเทอรีนที่ปนกับไบฟินิลเราไม่สามารถจะแยกออกได้ผมก็เลยใช้สัญลักษณ์แบบนี้ว่าเป็นของเหลวที่เป็นแนปเทอรีนบวกไบฟินิลแยกของเหลวออกจากกันไม่ได้มันอยู่ในเฟสเดียวกันรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในรายละเอียดของกราฟก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้อีกอันนึงก็คือจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับจะเริ่มเป็นจุด eutectic point จุด E ฮะจุด E จุด E ผมขออนุญาตเขียนข้างนอกตรงนี้นะเป็น eutectic point จุด eutectic point หมายความว่าเป็นจุดที่ ถ้าไปดูในหนังสือนะมันจะมีเมนชั่นว่า eutectic point หมายถึงจุดที่มันหลอมเหลวง่ายนะครับหลอมเหลวง่ายหมายความว่าไงถ้าเราพิจารณาพื้นที่ตรงลักษณะคล้ายๆปีกผีเสื้อตรงนี้สองฝั่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เวลาของแข็งได้รับความร้อนที่สูงขึ้นทั้งสองฝั่งนี้จะมาผ่านสภาวะที่เป็นมีของเหลวปนกับของแข็งอยู่นะครับพออุณหภูมิสูงขึ้นไปเรื่อยก็จะกลายเป็นของเหลวทั้งหมดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับจากของแข็งสมมติพิจารณาตรงโมเฟคชั่นตรงนี้นะบริเวณตรงนี้นะพอเราเพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับของแข็งเนี่ยจะเริ่มมีลักษณะที่เป็นของเหลวปนกับของแข็งปนกันอยู่พอเลยบริเวณเส้นนี้ขึ้นไปก็จะเป็นของเหลวทั้งหมดแต่ณจุดตรงนี้ณจุดยุติติดพอยต์ตรงนี้สังเกตว่าจากบริเวณที่เป็นของแข็งเนี่ยพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเลยเส้นสีฟ้าขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่เจอบริเวณที่มีของเหลวปนกับของแข็งมันจะกลายเป็นของเหลวทั้งหมดเลยนะครับมันเป็นจุดที่มันหลอมเหลวง่ายนะครับจุดนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นจุดยูเทติกพอยต์นั่นเองอันนี้เป็นการอธิบายนะครับรูปร่างของกราฟซึ่งกราฟนี้ก็เรียกเป็นเฟสเดียวกันนะตัวเฟสเดียวกันคือการพัฒนาตัวอุณหภูมิกับตัวโมฟรัคชั่นไอ้เจ้ากราฟรูปนี้เริ่มต้นที่ผมอธิบายมาว่าเอาไว้ใช้ในการหาค่า TF กราฟนี้ก็เรียกว่าเป็น cooling curve เป็นการพัฒนาตัวอุณหภูมิกับตัวเวลาที่จะได้จุด TF ออกมาเป็น cooling curve ต่อไปผมจะอธิบายในการคำนวณหาค่าของว่าในเมื่อเราลดอุณหภูมิลงมานะครับสารของเราแยกเป็น2เฟสเนี่ยในแต่ละเฟสนะครับสามารถจะคำนวณอะไรได้บ้างนะครับคำนวณค่าของแข็งว่าออกมากี่กรัมของเหลวกี่กรัมนะครับผมยกตัวอย่างสมมติผมมาพิจารณาหลอดที่3นักศึกษารู้ว่าถ้าหลอดที่3เนี่ยมีโมฟรัคชั่นเท่าไหร่ถามว่าทราบได้ยังไงหน้าหลอดที่3นักศึกษาจะรู้ว่าจะต้องเอาแนปเทอรีนกับไบฟินิลเนี่ยมาผสมกันอย่างละกี่กรัมจากจำนวนกรัมตรงนั้นนักศึกษาก็เอากรัมเนี่ยไปหาเป็นโมพอได้โมเสร็จปุ๊บนักศึกษาก็คำนวณหาตัวโมฟรัคชั่นนะครับในกรณีที่เราพอดกับโมฟรัคชั่นของไบฟินิลแล้วก็จะเอาโมของไบฟินิลหารด้วยโมของโมรวมหาด้วยโมไบฟินิลบวกโมของแนปเทอรีนหาด้วยโมรวมนักศึกษาจะได้ตัวโมฟรัคชั่นของไบฟินิลตัวนี้ออกมานะครับนี่ต่อไปนะครับณโมฟรัคชั่นตรงนี้เนี่ยนะครับผมให้เป็นโมฟรัคชั่นของไบฟินิลเนี่ยเป็น x ไบฟินิลนะไบฟินิลตัว b นะตัว b นะ x b สุดเป็นจุดเริ่มต้นจากนั้นผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดผมเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอันนี้พอเพิ่มอุณหภูมินักศึกษาเดิมเป็น solid อยู่พอเพิ่มเลยจุดนี้ขึ้นไปก็จะมีลักษณะที่เป็นของแข็งบวกของเหลวปนอยู่นะครับมี2เฟสปนอยู่ตรงนี้นะมีของแข็งเวลาเราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปนะครับก็จะมีจากเดิมเป็นของแข็งทั้งหมดเนี่ยก็จะเริ่มมีของแข็งปนกับของเหลวนะครับพอเราเพิ่มสูงเข้าไปเรื่อยเลยเส้นนี้ขึ้นไปก็จะเป็นของเหลวทั้งหมดเลยเส้นนี้ขึ้นไปก็เป็นของเหลวทั้งหมดทีนี้ถ้าเราพิจารณาตรงการลดอุณหภูมิลงบ้างให้เหมือนกับที่เราทำการทดลองถ้าเราลดอุณหภูมิลงมาเนี่ยตอนแรกเป็นของเหลวทั้งหมดแต่ถ้าอุณหภูมิคูลดาวน์ลงมาเนี่ยนะครับหลังจุดนี้ลงมาแล้วมันจะเริ่มเกิดเป็นของแข็งเกิดขึ้นในหลอดนะครับสมมติว่าผมลดอุณหภูมิลงมา
ถึงอุณหภูมิประมาณสัก60 องศาแล้วกันนะสมมตินี้เป็น60 องศาเซลเซียสตรงจุดนี้ปุ๊บเป็นบริเวณที่มีทั้งของเหลวของแนฟทาลีนบวกกับไบฟินิลบวกกับของแข็งด้วยก็จะมีของแข็งเกิดขึ้นแล้วก็มีของเหลวข้างบนคำถามคือมีของแข็งเกิดขึ้นเนี่ยเป็นของแข็งของอะไรแล้วเกิดขึ้นกี่กรัมลิควิดตรงนี้เป็นลิควิดของแนฟทาลีนผสมไบฟินิลแน่ๆแต่ว่าอยากจะทราบว่ามันมีปริมาณของแนฟทาลีนไบฟินิลอย่างละกี่กรัมนะครับวิธีการคำนวณทำยังไงสมมติเราบอกว่าอยากจะหานักศึกษาต้องทราบพิกัดสมมติค่าหาเราที่3แล้วก็บอกว่าณอุณหภูมิ60 องศานักศึกษาก็อยู่พิกัด60 องศานะ x b 0ซึ่งเป็นหลอดที่3นะจากนั้นให้นักศึกษาลากเส้นไทม์ไลน์ครับสารลากเส้นไทม์ไลน์เส้นผูกระหว่างบริเวณเส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นไทม์ไลน์นะครับจากนั้นพอเส้นของเราเนี่ยมันไปชนกับส่วนโค้งตรงนี้ก็ให้ลากลงมาชนโค้งนี้ก็ลากลงมานะครับเส้นตรงนี้จะพิจารณาได้เป็นเส้นที่แบ่งเฟสระหว่างตัว solid กับตัว liquid แยกเฟสกันนะครับเส้นที่ชนตรงนี้นะครับจะเป็น x b 1ตรงนี้จะเป็น x b 2 x b 1นะครับก็คือเฟสที่เป็นของแข็งเป็น solid x b 2ก็คือเป็นตรงนี้ฮะเป็นเฟสที่2แล้วอันนี้เป็น liquid liquid เนี่ยก็จะเป็นเฟสที่มีทั้งไบฟินิลกับแนฟทาลีนผสมกันอยู่นะก็คือตรงนี้อันนี้เป็น solid นะครับ solid ทีนี้เวลาจะคำนวณทำยังไงให้นักศึกษาใช้ตัว Lever rule นะคำว่า Lever rule ก็คือกฎของคาร์นักศึกษาคงเคยเรียนในฟิสิกส์มาแล้วนะครับว่ากฎของคาร์เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าผมให้นี้เป็นจุดหมุนเป็นสามเหลี่ยมไว้ตรงนี้นะครับคาร์จะอยู่ในสมดุลได้นะครับก็จะต้องเอาตัวน้ำหนักตรงนี้กับน้ำหนักตรงนี้นะครับอันนี้ให้เป็น n 1 n 2คูณกับระยะทางให้เป็น s 1คูณกับ s 2นะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมจะเรียนแบบกฎของคาร์ตรงนี้โดยให้จุด x b 0เนี่ยเป็นจุดของตัวสามเหลี่ยมที่ผมเขียนไว้จริงๆทีนี้เวลาจะพิจารณาทำยังไงเราจะเอาระยะทางตรงนี้เนี่ยนะครับเอามาคูณกับจำนวนโมลถามว่าทำไมต้องมาคูณกับตัวเพราะว่าตอนนี้เราวัดระหว่างตัวโมล fraction กับตัวอุณหภูมิเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเฟสที่1เนี่ยนะครับจะมีจำนวนโมลทั้งหมดเป็น n 1โมลทั้งหมดเป็น n 1นะครับส่วนตัวนี้เป็น n 2มันกฎของ Lever นะครับหรือ Lever rule เนี่ยก็คือการเอาจำนวนโมลทั้งหมดใน n 1โมทั้งหมด n 1หมายถึงว่าโมของแนฟทาลีนด้วยของไบฟินิลด้วยทั้งหมดที่อยู่ในเฟสที่1เนี่ยนะครับเอามาคูณกับระยะทางตรงนี้ระยะทางตรงนี้ระยะทางที่ผมเก่งนี้ก็คือการเอา x b 0ลบด้วย x b 1นะครับสำคัญนะฮะเอาจำนวนโมทั้งหมดที่อยู่ในฝั่งนี้ที่มันกดลงตรงนี้คูณกับระยะทางตรงนี้จะมีเท่าไหร่ n 1คูณกับ x b 0ลบ x b 1 x b 0มากกว่านะ x b 0 x b 1อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตั้งแกนวางนะครับมันจะมีค่าระดับ n 2 n 2คือเท่าไหร่ n 2คือมันเกิดต่างคูณกับระยะทางตรงนี้ก็คือ x b 2ลบด้วย x b 0นะครับนักศึกษาก็จะเอาตัวนี้คูณกับระยะทางเอาตัว n 2คูณกับระยะทางn 1คือตรงนี้ n 2คือคูณระยะทางของตัวเองนะครับนับจากจุดหมุนไปนับจากจุดหมุนไปนี่ n 1เขียนชัดเจนว่า n 1คืออะไร n 1เนี่ยมันคือโมทั้งหมดคือโมนะครับของแนฟทาลีนบวกกับไบฟินิลที่อยู่ในเฟสที่1อยู่ในเฟสที่1คืออยู่ในส่วนที่เป็นของแข็งn 2ก็คือโมทั้งหมดของไบฟินิลกับแนฟทาลีนที่อยู่ในเฟสที่2เฟสทั้งหมดตรงนี้เรากำหนดอย่างนี้ก่อนพอคำนวณนี้ได้แล้วนะครับเราจะคำนวณต่อนักศึกษาจะทราบอยู่แล้วว่า x b 1 x b 0 x b 2มีค่าเท่าไหร่ทราบกันไหมทราบ
x เป็น2เท่าไร x เป็น0เท่าไร x เป็น0คำนวณมาเนาะ x เป็น1เท่าไร x เป็น1นี่มีค่าเท่าไหร่ตอนนี้0นะฮะชิดอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดของแกน x เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น0ดังนั้นนักศึกษาตัวเลขตัวนี้สร้างหมดเลยตัวที่3ที่สร้างก็คือตัว n1 กับ n2 ไม่ทราบว่าเท่าไหร่แต่นักศึกษามีสมการนี้อันแรกสมการที่1อีกอันหนึ่งนะครับอีกสมการหนึ่งก็คือว่านักศึกษาทราบว่าในหลอดที่3ที่เราเลือกมาพิจารณาเนี่ยหลอดที่3ตอนนี้นักศึกษาทราบว่าทั้งหลอดเนี่ยนะครับทั้งหลอดที่3นะหลอดที่3นักศึกษาทราบว่าไอ้เจ้า n1 บวกกับ n2 เนี่ยมันมีค่าเท่ากับอะไรทราบนะครับทราบเพราะอะไรฮะเพราะว่านักศึกษารู้ว่าหลอดที่3เนี่ยนักศึกษาใส่ตัวนัตรีกับไบฟินิลใส่ไปอย่างละกี่กรัมเอาไปคำนวณเป็นโมลแล้วก็เอาโมล2อันมารวมกันก็จะเป็นโมลทั้งหมดของที่อยู่ในหลอดที่3อันนี้เป็นสมการที่2นักศึกษามีสมการ2อันคือ n1 บวก n2 นะครับ1อันอีกสมการนึงคือเอา n1 มาคูณกับผลต่างจากเลเวลรูทตรงนี้นะครับก็ได้สมการอีก1อันนะฮะพอเอา2สมการนี้มาแชร์กันนักศึกษาจะสามารถคำนวณหาเจ้า n1 n2 ได้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับให้ n2 ได้โอเคนะครับจาก n1 n2 ที่เราได้ค่ามาผมขออนุญาตลบตัวนี้นะครับพอได้ n1 n2 เสร็จแล้วนะครับให้นักศึกษาพิจารณาในเฟสที่1นะเฟสที่1เป็นในรูปเมื่อกี้นะรูปที่เป็นของแข็งตัวนี้อันนี้เฟสที่1เนี่ยนะครับที่เป็นของเหลวตัวนี้คือเฟสที่2นะในเฟสที่1เนี่ยนะครับนักศึกษาพิจารณาตัวโมลแฟรคชั่น x b นะครับของโมลแฟรคชั่นของไบฟินิลที่อยู่ในเฟสที่1มันจะมีขนาดโมลแฟรคชั่นยังไงนะฮะก็จะเอาโมลของไบฟินิลที่อยู่ในเฟสที่1นะหารด้วยโมลของไบฟินิลที่อยู่ในเฟสที่1บวกกับโมลของแนปทาลีนที่อยู่ในเฟสที่1นะครับในเฟสที่1พิจารณาเฉพาะในเฟสที่1นะครับทีนี้ไอ้เจ้า NB1 กับ NN1 เนี่ยมันคือโมลทั้งหมดนะครับโมลทั้งหมดที่อยู่ในเฟสที่1มันก็คือตัว N1 นั่นเองคือตรงนี้นั่นเองซึ่งนักศึกษาทราบแล้วนักศึกษาอ่านมาได้ที่ทราบแล้วนะครับพอนักศึกษาทราบ N1 ได้เท่าไหร่ปุ๊บ XB1 ทราบไหมฮะทราบจากกราฟเอา N1 มาคูณกับ XB1 นักศึกษาก็จะได้ตัวโมลของไบฟินิลที่อยู่ในเฟสที่1นะครับพอนักศึกษาได้โมลของไบฟินิลเฟสที่1นักศึกษาก็พอได้นะอันนี้ได้นะนักศึกษาก็ไปหาว่าเจ้า n เนี่ย n1 มีค่าเท่าไหร่นะครับ n1 หามันยังไงฮะนักศึกษาทราบว่าไอ้เจ้า n1 เนี่ยมันคือเอา2อันนี้รวมกันพอนักศึกษาทราบไอ้ตัว nb1 นักศึกษาก็จะทราบ n1 โดยปริยายก็เอามาลบกันเอาไอ้ตัว n1 ตั้งลบด้วย nb1 ก็จะทราบเป็น n1 นะครับในเฟสที่2ก็คิดพิจารณาเหมือนกันในเฟสที่2พิจารณาเหมือนกันก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะเป็น x b 2นะครับเท่ากับ n b 2ผมรู้แล้วแต่ความจริงๆท่านก็เป็น n b 2บวกกับ n n 2นะครับ n b 2นะบวกกับ n n 2ซึ่งตรงนี้ก็คือตัว n 2นั่นเอง n 2ก็สร้างจากสมการที่รู้แล้วนะครับ n b 2สร้างไหมจากตรงนี้เอา2นี้รวมกันนะไม่ใช่มารวมกันเอามาคูณกันก็จะได้ n b 2พอได้ n b 2ปุ๊บเอา n b 2ไปลบออกจาก n 2ก็จะได้ n n 2เพราะนักศึกษาก็ได้โมลทั้งหมด4ตัวมาในแต่ละเฟสเฟสที่1เนี่ยนะครับก็จะได้ n b 1มาได้ n n 1มาในเฟสที่2ก็จะได้ n b 2ได้ n n 2มานะครับเพราะแต่ละเฟสเนี่ยจะได้ออกมาว่าแต่มีไบฟินิลเท่าไหร่มีแนปทาลีนเท่าไหร่ไบฟินิลตรงนี้ในของแข็งมีไบฟินิลเท่าไหร่มีแนปทาลีนเท่าไหร่ก็สามารถจะมาเปลี่ยนกรัมได้ก็เอาโมเนี่ยคูณกับโมคุณก็สามารถเปลี่ยนกรัมได้นี่ผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้เพิ่มเมื่อกี้ค้างไว้ว่าเอ๊ะของแข็งเรื่องของแข็งของอะไรนะครับข
ของแข็งเนี่ยถ้าสมมติผมพิจารณาตรงนี้นะ x b 1เนี่ยมันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับตัว x b 1เป็นศูนย์ครับพอผมเอาตัว n 1ขึ้นไปคูณ n 1ไปคูณ0ก็กลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นโมของไบฟีนิลในเฟสที่1ก็คือตัวเนี้ยโมของไบฟีนิลในเฟสที่1ก็จะกลายเป็นศูนย์ไปด้วยถูกไหมครับดังนั้นโมทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ใน n 1เนี่ยมันไม่มี n b 1อยู่เลยไม่มีมันมีแต่ n 1เพราะ n b 1กลายเป็นศูนย์ตัวนี้เป็น n b 0ดังนั้นตัวโมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโมของแนปทาลีนอย่างเดียวดังนั้นของแข็งตัวนี้จะเป็นของแข็งของแนปทาลีนอย่างเดียวเท่านั้นนั้นของแข็งที่เกิดขึ้นจะเป็นของแนปทาลีนนะจะไม่มีของไบฟีนิลเลยแต่ของเหลวมีทั้งแนปทาลีนกับไบฟีนิลสัดส่วนเท่าไหร่ต้องคำนวณการที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับทีนี้ไอ้ตัวของแข็งตรงนี้ล่ะของแข็งตัวนี้จะเป็นของแข็งของไบฟีนิลวิธีการพิจารณาคล้ายๆกันก็ให้นักศึกษาได้ลองไปทบทวนดูว่าเวลาจะคำนวณนะครับนักเรียนไบฟีนิลแต่ละเฟสเราจะต้องคำนวณลักษณะแบบนี้สำหรับเทคนิคก็แบบนี้ก่อนไม่ได้เป็นตัวอย่างคำนวณเสร็จเลย